มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในวันนี้นะครับก็แน่นอนผมยังคงให้น้ำหนักกับเรื่องราวของน้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีอยู่นะครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายแต่ว่าก็อยากจะรายงานจากสื่อต่างๆนะครับแล้วก็จากการที่ผมเข้าไปตรวจสอบด้วยตนเองด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างครับเราไปเริ่มในส่วนของประเด็นร้อนนะฮะเรื่องราวของทางด้านน้ำท่วมของอุบลเราซึ่งตอนนี้ก็มีสัญญาณข่าวดีออกมานะครับข่าวดีออกมาเป็นที่น่าพอใจว่าน้ำเริ่มลดลงตั้งแต่เวลาตีสี่ของคืนวันที่13แล้วก็เช้าวันที่14นะฮะแล้วก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ของทางด้านสำนักงานชลประทานของอุบลเราด้วยครับแม่นมากทีเดียวครับตอนนี้ก็ลดลงมาตามลำดับนะครับผมเองขับรถออกจากบ้านก็มีโอกาสได้ดูเป็นระยะไปนะครับผ่านสถานที่น้ำท่วมนะฮะก็น้ำลดลงแล้วก็น่ารักมากนะครับมีพี่น้องประชาชนหน้าวัดศรีประดู่ออกมาจากบ้านมาช่วยกันเก็บกวาดขยะเก็บกวาดที่มันเป็นเศษไม้เศษขยะที่กองหลังจากที่น้ำลดนะครับมันมีคราบอยู่นะครับพี่น้องประชาชนหน้าวัดศรีประดู่ออกมาเอาไม้กวาดนะครับทำหน้าที่ทำความสะอาดให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากต้องขอชื่นชมครับนะฮะที่หน้าวัดศรีประดู่ครับในส่วนของไทยรัฐออนไลน์รายงานบอกว่าสัญญาณดีอุบลราชธานีลดระดับเร่งระบายออกสู่แม่น้ำโขงนะครับนี่เป็นการรายงานจากทางด้านไทยรัฐนะครับโดยบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมนะครับล่าสุดของไทยรัฐนี่ก็คือวันที่15กันยายนเวลา 11 นาฬิกานะครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าน้ำในแม่น้ำมูลที่ไหลผ่านระหว่างเทศบาลนครอุบลราชธานีและก็เทศบาลเมืองวารินชำราบเริ่มลดระดับลงเรื่อยๆนะครับโดยที่สถานีวัดระดับน้ำ M7 นี่คือเขาเป็นที่วัดระดับน้ำมันจะมี M1 M2 M3 M4 M5 M6 M7 นะครับM7 นี้อยู่ที่สะพานเสรีประชาธิปไตยครับระดับน้ำเมื่อเวลานะฮะ6 นาฬิกาครับลดลงมาอยู่ที่115 เมตร 85 เซนครับแล้วก็อัตราการไหลก็ลดลงนะครับเหลือ 5,085 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับลดลงมานะครับจากเดิมทีนี้ 5,000 กว่าเกือบ 6,000 นะครับตอนนี้เหลือ 5,085 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับแล้วก็ลดลงนะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อดูถามว่าลดลงกี่มากน้อยก็ลดลงประมาณเซน2 เซนประมาณนี้ครับประมาณ3 เซนด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแนวโน้มอันนี้คือวันที่15คือเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา6 นาฬิกาแต่ว่าทั้งวันก็ต้องลดลงมากขึ้นครับสำหรับระดับน้ำที่เขื่อนปากมูลสูงกว่าระดับน้ำที่แม่น้ำโขงที่ห้วยสะคามอำเภอโขงเจียมอยู่ที่2 เมตร 12 เซนทำให้น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงได้สะดวกยิ่งขึ้นขณะที่สะพานข้ามแม่น้ำมูลอำเภอพิบูลมังสาหารก็มีการติดตั้งเครื่องดันน้ำจากเดิมที30 เครื่องผมสอบถามท่านนายอำเภอฤทธิสันเทพิทักษ์แล้วบอกว่า30 เครื่องดันได้ผลทั้ง30 เครื่องไหมท่านยืนยันว่าครบทั้ง30 เครื่องครับได้ผลครับแล้วตอนนี้เพิ่มจาก30 เครื่องกลายเป็น60 เครื่องครับแล้วก็ทางอำเภอโขงเจียมเองก็มีอยู่ด้วยกัน100 เครื่องรวมเป็น160 เครื่องนะครับก็เกิดความคล่องตัวของการระบายน้ำที่สามารถดึงน้ำจากทุ่งลงสู่ลำน้ำได้แล้วก็ปริมาณฝนที่ตกลงมาก็ไม่มากนักครับก็ยังสามารถที่จะทำให้น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงได้มากแล้วก็เร็วขึ้นด้วยครับในส่วนของทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค3นะครับคือพลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค3ซึ่งลงมาบัญชาการการดูแลรักษาความสงบด้วยตนเองครับแล้วก็มีการมอบนโยบายของการปฏิบัติการช่วยเหลือและก็ดูแลประชาชนที่จุดบริการประชาชนวงเวียนน้ำพุเทศบาลนครอุบลราชธานีได้สั่งการให้จัดชุดตำรวจสายตรวจจักรยานยนต์เพิ่มกำลังเข้าตรวจรักษาความปลอดภัยตามชุมชนที่ถูกน้ำท่วมครับเพื่อช่วยดูแลทรัพย์สินพร้อมให้มีการจัดชุดลาดตระเวนทางน้ำโดยการใช้เรือร่วมกับทหารช่วงกลางวันและก็กลางคืนเพื่อดูแลทรัพย์สินบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมสร้างความสบายใจให้แก่พี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของบ้านเพราะว่าบางส่วนนะครับบางส่วนนั้นคือไม่ยอมออกจากบ้านเพราะว่ากลัวว่าจะมีแมวน้ำก็คือขโมยนี่เข้าไปขโมยทรัพย์สินในบ้านเรือนก็เลยจำเป็นต้องมีการนอนเฝ้าแต่ว่าขณะเดียวกันบางก็ออกมาอยู่ที่ศูนย์อพยพนะครับนี่คือพี่น้องประชาชนเองก็ห่วงหน้าพะวงหลังแล้วครับนอกจากนี้ได้มีการจัดตำรวจจิตอาสานำรถจักรยานยนต์ของราชการมาคอยรับส่งพี่น้องประชาชนที่มาลงรถหลังข้ามจุดน้ำท่วมระหว่างเทศบาลเมืองวารินชำราบแล้วก็กับเทศบาลนครอุบลราชธานีครับก็ได้มีการจัดนี่ฮะเป็นรถ
เข้ามาบริการพี่น้องประชาชนด้วยและก็นำไปส่งยังจุดที่ประชาชนต้องการเดินทางไปเป็นการลดค่าใช้จ่ายและก็เป็นการป้องกันการเอารัดเอาเปรียบค่าโดยสารจากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมด้วยซึ่งชุดตำรวจจิตอาสาจะให้บริการไปจนกว่าระดับน้ำที่ไหลท่วมถนนสถิตนิมานการซึ่งเป็นถนนสายสำคัญที่เชื่อมระหว่าง2 อำเภอและก็จนกว่าน้ำจะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติก็ต้องขอปรบมือให้แก่ตำรวจด้วยนะครับลงมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในขณะเดียวกันในส่วนของทางด้านทหารที่นี้ครับทหารนี่เป็นหน่วยงานที่น่าจะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นหน่วยงานแรกๆเลยนะครับมีการตั้งจุดช่วยเหลือนะฮะหยุดโรงทานนะครับและก็บริการตั้งแต่น้ำเริ่มมีปัญหาเลยครับถือว่าเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วมากครับในขณะที่ทหารเองก็ลุยน้ำช่วยพระและก็ช่วยชาวบ้านที่ติดเกาะครับขณะที่พันเอกกิติพงศ์พุทธิมณีครับผู้บังคับการกรมพัฒนาที่2ก็มีการนำกำลังทหารนำเรือออกลาดตระเวนดูพื้นที่น้ำท่วมในเขตตำบลเจรแมอำเภอเมืองนะครับแล้วก็พบจุดอพยพภายในวัดศรีโนนยางตำบลเจรแมครับเจ้าที่เองก็นั่งเรือเข้าไปกว่า1 กิโลเมตรครับนะฮะ1 กิโลเมตรเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะฮะนี่ฮะน้ำท่วมออกมายากครับพระนะครับนะฮะพบว่ามีพระสงฆ์และก็ชาวบ้านหนีน้ำท่วมอพยพไปอยู่บนศาลาวัดที่กำลังก่อสร้างโดยมีพระสงฆ์3 รูปและก็สามเณร2 รูปครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมจนมิดหลังคาเรือนประมาณ10 คนครับมาอาศัยอยู่รวมกันมีเพียงแค่เรือแจว1 ลำไว้สัญจรออกรับของบริจาคเข้าไปใช้ในการดำรงชีพครับบางวันพระสงฆ์ต้องพายเรือออกมารับของบริจาคกลับวัดเองซึ่งทางทหารเองก็ได้มีการมอบข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและก็มีการจัดกำลังทหารพร้อมเรือแอร์โบ๊ทเป็นประจำไว้คอยดูแลเรื่องชีวิตประจำวันและก็ความปลอดภัยด้วยครับและตอนนี้นะฮะสิ่งที่ชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมต้องการมากก็คือข้าวสารอาหารแห้งนะฮะแล้วก็ยากันยุงชนิดทานะครับแล้วก็น้ำยาป้องกันเขาเรียกว่าเชื้อรานะครับที่กัดเท้านะครับ3-4 อย่างนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับนะฮะข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็รวมทั้งในส่วนของทางด้านยากันยุงด้วยนะครับถ้าเผื่อมุ้งครอบได้ก็ยิ่งดีครับผมแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของน้ำยาป้องกันยากัดเท้าด้วยนะครับในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับที่จุดอพยพผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านทับไทยตำบลเจรแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดร.นิรบลลิ่มพงพันธ์ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและก็ครอบครัวกลางเชิญเครื่องทำน้ำดื่มสะอาดจำนวน500 เครื่องมอบให้แก่ผู้แทนอำเภอ23 อำเภอเพื่อนำไปผลิตน้ำดื่มสะอาดแจกจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยครับและก็จากนั้นก็ยังมีการเชิญถุงยางชีพพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองพร้อมกับได้มีการมอบอาหารสุนัขและก็มุ้งกางนอนให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยด้วยครับก็โดยสรุปนะครับสำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะฮะที่ได้รับอิทธิพลจากพายุโพดุลและก็คาจิกินะครับทำให้เกิดฝนตกหนักตั้งแต่วันที่29 สิงหาคมที่ผ่านมาส่งผลทำให้พื้นที่การเกษตรบ้านเรือนราษฎรที่มีพื้นที่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำมูลได้รับความเสียหายจำนวนทั้งหมดนะฮะตอนนี้อำเภอเมืองเรา12 ตำบล20 ชุมชน26 หมู่บ้านและก็ 2,728 ครัวเรือนจำนวนผู้ที่ประสบภัยก็มี 9,924 คนโดยมีการตั้งจุดอพยพผู้ประสบภัยชั่วคราวจำนวนทั้งหมดนะฮะ26 จุดด้วยกันครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกที่รายงานเป็นภาพรวมนะเป็นภาพรวมครับทีนี้ขณะเดียวกันนะครับทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News เองก็ได้มีการรายงานในเรื่องราวของระดับน้ำนะครับโดยทางท่านผู้ว่านายสิริวิทูลเป็นคนที่มีการแถลงข่าวนะครับไปเมื่อวันที่14นะครับณห้องบัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอเวลาแป๊บหนึ่งเพราะว่าจะไปเกี่ยวเนื่องกับทางด้านภาพประกอบด้วยนะครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะซึ่งก็จะมีภาพกราฟิกจากทางด้านช่องวันนี้ต้องขอบคุณช่องวันเปรียบเทียบว่าระดับน้ำที่ลดลงนี้ลดลงยังไงนะครับแล้วก็รวมทั้งความต่างระหว่างทางด้านความต่างระหว่างวาดินกับฝั่งเมืองนี่มีความแตกต่างกันของระดับความสูงของน้ำครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของทางด้านที่ห้องบัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ
ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเราก็คือท่านสิริวิทูลนะครับแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดโดยในวันที่ 14 กันยาก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ที่ผ่านมาท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าระดับน้ำที่ M7 ระดับน้ำก็ลดลง1เซนแล้วก็มีแนวโน้มลดลงหรือว่าทรงตัวส่วนแม่น้ำโขงก็ลดลงไป20เซนแล้วก็จะมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในพื้นที่5อำเภอพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะฮะ5อำเภอนี้เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งฮะจะได้เห็นหน้าค่าตาพื้นที่ต่างๆมากขึ้นนะครับตรงนี้ครับถ้าเผื่อใครที่ชมรายการทีวีอยู่นะครับ5อำเภอนี้ก็ประกอบไปด้วยที่ต้องเฝ้าระวังนะครับก็มีอำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบพิบูลมังสาหารตาลสุมและก็สว่างวีระวงศ์ครับที่จะต้องมีการติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังตลอด24ชั่วโมงครับนอกจากนั้นก็มีการเร่งคืนพื้นผิวจราจรโดยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็วางกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังในถนนสายหลักอุบลศรีสะเกษก็คือสายเลี่ยงเมืองด้านข้างและก็ด้านหน้าของห้างเซ็นทรัลนะครับเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้นส่วนเส้นทางอุบลราชธานีกับยโสได้มีการเปิดสัญจรไปมาแล้วได้2ช่องทางนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับทางจังหวัดเองก็ได้มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนี่เรากล่าวไปแล้วนะครับรวม160เครื่องนะครับนอกจากนี้นะครับขออย่าให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นข่าวลือนะครับขอให้ตรวจสอบที่มาของข่าวให้ถูกต้องแล้วก็มอบหมายให้ตำรวจตรวจสอบข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อออนไลน์หากพบว่ามีการบิดเบือนไม่เป็นจริงจะดำเนินการคดีนะครับตามพรบคอมพิวเตอร์ต่อไปครับแล้วก็ข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับเมื่อวันที่ 14 ที่ท่านนายกที่ท่านผู้ว่าแถลงข่าวนะครับก็ทำเป็นภาพกราฟิกออกมาได้ดีครับผมระดับน้ำอุบลเราลดลงนะครับมีการเร่งระบายมวลน้ำค้างทุ่งลงสู่แม่น้ำโขงครับโดยมีมาตรการของการระบายน้ำอย่างนี้นะครับ1คือหน่วงน้ำตอนบนลำน้ำชีครับเพื่อชะลอน้ำเหนือไม่ให้ไหลลงสู่น้ำมูลนะครับโดยมีการลดการระบายน้ำจากเขื่อนตอนบนของลำน้ำชีตั้งแต่เขื่อนวังยางขึ้นไปแล้วก็เขื่อนลำปาวเพื่อชะลอน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำมูลครับนี่น้ำที่อยู่ตอนบนนะครับได้มีการชะลอไม่ให้ปล่อยออกจากเขื่อนครับ2คือมีการชะลอน้ำจากแม่น้ำมูลเองโดยการลดการระบายน้ำเขื่อนราศีสไลแล้วก็ควบคุมให้เกิดผลกระทบด้านท้ายน้ำพร้อมใช้เครื่องผลักดันน้ำด้วยแล้วก็3มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำแล้วรวมแล้วก็160เครื่องครับ4ได้มีการเสริมคันกั้นน้ำให้แข็งแรงกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำด้วยครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับในส่วนของอุบลเราพื้นที่น้ำท่วมขังตอนนี้มีทั้งหมด7อำเภอด้วยกันนะครับแต่ว่าต้องเฝ้าระวัง24ชั่วโมงนี้มี5อำเภอที่เรากล่าวไปแล้ว7อำเภอนี้ก็ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบเขื่องในพิบูลสว่างวีระวงศ์นี่คือ5อำเภอที่ต้องเฝ้าระวังครับอีก2อำเภอนี้ก็มียังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ครับคือตราการพืชผลแล้วก็อำเภอดอนมะแดงครับแล้วก็ในส่วนของการวัดระดับน้ำที่ M7 นะครับ M7 นี้ก็สูงกว่าตลิ่งนะครับก็ลดลงมานะครับจากเดิมนี่ก็เรียกว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับเป็นที่น่าพอใจแล้วก็คาดว่าจะเริ่มลดลงอย่างช้าๆนะครับ20-25 วันก็คงน่าจะประมาณปลายเดือนกันยาไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมครับก็นับไปตั้งแต่วันที่14นะครับนับไป 20-25 วันนะครับก็คงจะระดับถึงระดับตลิ่งครับทีนี้พี่น้องประชาชนนะครับก็จะงงว่าระดับตลิ่งนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพที่สะท้อนถึงระดับตลิ่งครับระหว่างฝั่งเมืองกับฝั่งวารินนะฮะอันนี้คือได้มาจากทางด้านภาพนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะวันนี้ต้องใช้เวลายาวนิดหนึ่งนะวันนี้นะครับผมยาวนิดหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูภาพนี้กันครับภาพนี้นะฮะภาพนี้เป็นภาพของข้อมูลของการลดระดับน้ำนะครับแล้วก็จากข้อมูลตัวนี้นะฮะเป็นศูนย์อุทกวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำกราฟนี้ขึ้นมาดูง่ายขึ้นครับคือระดับน้ำที่อุบลเราที่ M7 สูงสุดนะครับสูงสุดนี้คือตอนตั้งแต่3 ทุ่มของคืนตั้งแต่3 ทุ่มของคืนวันที่13นะครับคือสูงสุดก็คือ 10.97 สูงกว่าปี45ครับแล้วก็ใกล้เคียงกับปี21คือทะลุปี 45 ขึ้นไปสูงกว่าปี 45 นะครับ 10.97 แล้วก็ปรากฏว่าน้ำเริ่มลดลงนะครับตามลำดับจาก 10.97 ลดลงมา
ประมาณตีสี่นะฮะตีสี่ของเช้าวันที่14กันยาลดลงมาตามลำดับครับ 10.96 นะครับแล้วก็ตอนนี้ลดลงมาจนกระทั่งเรียกว่า 10.92 ครับนี่ลดลงมาตามลำดับนะครับ 10.92 ในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันอันนี้คือเขาแสดงกราฟมาให้เห็นว่าเป็นอย่างไรบ้างและก็ปริมาณน้ำสูงสุดก็คือตอนประมาณ3 ทุ่มของคืนวันที่13หลังจากที่ขึ้นสูงสุดแล้วเขาก็ทรงตัวแล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มลดลงอย่างเช้าวันนี้ลดลงมากครับวันนี้ครับก็ลดลงประมาณวันละเซน2 เซนนะครับลงมาเรื่อยๆครับนะฮะทีนี้ระดับน้ำเราพบว่าในส่วนของฝั่งวารินชำราบกับฝั่งเมืองนี่ฝั่งวารินนะครับน้ำท่วมหนักกว่าฝั่งเมืองเพราะอะไรนะครับเพราะว่าความสูงของตลิ่งนะครับมันไม่เท่ากันนะครับความสูงของตลิ่งฝั่งเมืองนี่สูงอยู่10 เมตร 50 เซนครับแต่ว่าความสูงของฝั่งวารินชำราบความสูงเพียงแค่7 เมตรทีนี้ระดับน้ำที่มันท่วมมันท่วมเท่ากันทีนี้ครับก็คือ10ที่ท่วมสูงสุดนี่คือ 10.97 แต่ว่าท่วมฝั่งเมืองนี้เพียงแค่47 เซนแต่ว่าท่วมฝั่งวารินนี่คือ3 เมตร 97 เซนครับเพราะฉะนั้นความเสียหายทางด้านฝั่งวารินนี้ถึงมากครับเพราะว่าระดับตลิ่งของฝั่งวารินมันต่ำกว่าฝั่งเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับคือฝั่งเมืองนี่ความสูงของตลิ่ง 10.50 เมตรนะครับก็คือ10 เมตร 50 เซนแต่ว่าความสูงของฝั่งวารินตลิ่งสูงเพียงแค่7 เมตรครับแต่ว่าน้ำท่วมนี่คือ10 เมตร 97 เซนเพราะฉะนั้นในฝั่งเมืองนี้คือน้ำจะท่วมอยู่ประมาณ47 เซนแต่ว่าฝั่งวารินจะท่วมอยู่3 เมตร 97 เซนครับก็เลยทำให้ฝั่งวารินรับภาระมากด้วยครับนะฮะนี่คือภาพกราฟิกที่มาจากช่องวันนะครับต้องขอบคุณช่องวันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับทีนี้เราไปดูต่อทีนี้ครับปรากฏว่าในข่าวดีว่าน้ำเริ่มลดลงแต่มันก็มีข่าวที่เกิดขึ้นที่ไม่สู้จะดีนักก็คือในเรื่องราวของมีการขโมยขโจรทีนี้ครับปรากฏว่ามีคนที่เป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยอุบลเราในการเยียวยาในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในการอพยพในการดูแลต่างๆนะครับเขาก็เอาเรือเข้ามาช่วยครับแต่ปรากฏว่าเรือของเขาครับโดนขโมยตัวแบตเตอรี่ไปทีนี้ครับผมนะฮะโดยล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้วันที่15กันยายนนะครับนายอัธวุฒิโพอัมไพหรือว่ายอดนะครับรองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิร่วมกตัญญูเจ้าของรหัสเรียกขานนคร 45ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่านะครับขโมยที่ไม่เลือกว่าสถานการณ์ใดหยุดพักเรือหน่อยเดียวทำกันแบบนี้และพวกผมจะไปช่วยผู้ประสบภัยได้ยังไงครับเรื่องก็มีอยู่ว่ามีขโมยนะครับมาขโมยแบตเตอรี่เรือครับคุณทำแบบนี้ทำไมกู้ภัยบัวเพชรจอดเรือไว้ที่วัดบุรพาตอน4 ทุ่มหลังจากไปช่วยแจกของชาวบ้านครับรุ่งเช้าจะออกทำภารกิจพบว่าแบตเตอรี่ที่ต้องใช้สตาร์ทเครื่องเรือนะครับและก็แสงสว่างถูกขโมยไปครับทำให้ไม่สามารถติดเครื่องเรือได้ครับทางนี้ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์นะฮะเจ้าหัวขโมยที่ขโมยฉวยโอกาสสร้างความเดือดร้อนของคนอื่นลักของบ้างว่าทำไมต้องซ้ำเติมกันอีกนะครับทั้งที่เขาตั้งใจมาช่วยเหลือผู้เดือดร้อนมาจากต่างถิ่นยังมีน้ำใจมาช่วยนะครับแล้วมาช่วยแล้วยังโดนคนอุบลเราครับขโมยแบตเตอรี่เรืออีกครับที่เขาต้องใช้สตาร์ทเพื่อที่จะเอาไปช่วยผู้อื่นครับในขณะที่เพจกองปราบได้ระบุถึงการลักทรัพย์ในพื้นที่น้ำท่วมบอกว่าต้องรับโทษหนักกว่าปกตินะครับก็คือโทษจำคุกสูงสุดนี้7 ปีครับและก็โทษปรับสูงสุด 140,000 บาทครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่335ครับเพราะว่าเป็นการซ้ำเติมของคนที่ประสบอุทกภัยเพราะฉะนั้นโทษจึงหนักกว่าปกติครับแล้วก็มีข่าวดีครับว่าตอนนี้นะครับปรากฏว่าทางด้านพี่น้องทางด้านตำรวจนะครับสามารถจับกุมได้แล้วครับตอนนี้ครับจับกุมได้แล้วนะคนที่ขโมยเนี่ยฮะคนที่ขโมยแบตเตอรี่ไปที่บ้านนี้ครับเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งนะฮะปรากฏว่าล่าสุดนี้คือสามารถจับกุมได้แล้วครับนะฮะจับกุมได้แล้วเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะในเวลา 20:30 นครับปรากฏว่าตำรวจภายใต้การดูแลการของพันตำรวจเอกสานิตชัยสถิตครับผู้กำกับสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้สั่งการให้พันตำรวจโทบวรศักดิ์คำรังสีนะครับสารวัตรนะครับ
ของฝ่ายสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีและก็ร้อยตำรวจเอกบุญเชิดโกมลรองสารวัตรนะครับและก็รวมทั้งทีมงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านพันตำรวจโทณัฐพลพลภักดีนะครับหรือว่าจะเป็นร้อยตรีฉลองพรหมณีนะครับเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนของสพอเมืองอุบลราชธานีได้ร่วมกันจับกุมตัวนายศักดากุลแก้วครับคนที่ขโมยแบตเตอรี่นี่คือนายศักดากุลแก้วอายุ47 ปีครับอยู่บ้านเลขที่71/1ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับโดยได้นำตัวนายศักดากุลแก้วมาสอบสวนจากกรณีที่ไปลักทรัพย์แบตเตอรี่เรือของเจ้าที่กู้ภัยที่มาช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาอุทกภัยที่จอดไว้ท่าน้ำบริเวณวัดบูรพาครับและก็จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพพร้อมกับนำไปชี้จุดซ่อนของกลางก็คือแบตเตอรี่ที่ได้ทำการขโมยไปครับพร้อมด้วยของกลางเป็นแบตเตอรี่1 ลูกครับสถานที่จับกุมก็คือที่วัดบุรพาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับทางด้านเจ้าที่เองก็เลยมีการนำตัวผู้ต้องหาส่งให้แก่พนักงานสอบสวนของสพอเมืองอุบลราชธานีดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับตอนนี้จับกุมได้แล้วต้องขอปรบมือให้แก่ทางด้านผู้ที่เขาเรียกว่าตำรวจนะฮะทำงานได้เร็วมากครับสามารถจับกุมได้นะครับเป็นชาวอุบลราชธานีเราด้วยครับนะฮะของเราด้วยตอนนี้จับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือในส่วนของประเด็นร้อนเรื่องแรกนี่ก็โอ้โหใช้เวลานานมากเลยครับผมนะฮะแต่ว่าก็อยากจะพี่น้องประชาชนได้รับฟังกันอย่างกว้างขวางนะครับอย่างทั่วถึงนะฮะในสถานการณ์ต่างๆนะครับเอาเป็นว่าน่าจะครอบคลุมเดี๋ยวจะมีเรื่องหนึ่งเดี๋ยวช่วงที่เดี๋ยวหลังจากพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะมีเรื่องหนึ่งที่มีการแชร์กันมากในหน้าของโซเชียลมีเดียนะครับเรื่องราวเงินบริจาคแล้วทำไมต้องส่งไปที่สำนักนายกและต้องทำเรื่องเบิกออกมานี่ครับมีคำชี้แจงจากท่านรองผู้ว่ามาฝากด้วยครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการก่อนนะครับในส่วนของผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการก็เริ่มในส่วนของทางด้านมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับถ้าเผื่อใครที่ต้องการซื้อรถมือ2วันนี้ก็ตรงไปมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับเป็นแหล่งรวมของรถมือ2คุณภาพคัดเกรดเสียนายคัดเองกว่า300คันนะครับท่านสามารถที่จะเลือกได้ทุกประเภทรถทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของรถหรูนะฮะเป็นพรีเมียมคาร์ครับเสียนายคัดเองครับกว่า300คันครับเรียกว่าจบได้ทุกเงื่อนไขดูแลดุจญาติมิตรยินดีให้คำปรึกษาดูแลหลังการขาย1 ปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24 ชั่วโมงนะครับซื้อรถวันไหนก็เป็นมงคลถ้าเผื่อซื้อที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับแล้วก็ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อที่โชว์รูมด้านซ้ายมือก่อนถึงวัดดั้มพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับหรือว่าโทรสอบถาม0997591779ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของทางด้านผู้ที่มีรถแล้วก็อยาก อยากจะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับถ้าเผื่อเป็นรถใหม่ครับป้ายแดงเขาก็มีเงื่อนไขว่า3 ปีแรกท่านจะต้องเอารถของท่านนี้เข้าไปซ่อมแซมในศูนย์บริการครับแต่ว่าการซ่อมแซมในศูนย์นี้ก็แน่นอนเขามีค่าเปิดจ็อบจะซ่อมหนักซ่อมเบามีค่าเปิดจ็อบ600 700 800แล้วแต่ดีลเลอร์ครับแล้วก็จะมีการซ่อมตามอาการนี้นะครับใช้เวลาซ่อมกี่ชั่วโมงเป็นเวลาเป็นราคาเท่าไหร่ครับซึ่งเราไม่สามารถต่อรองได้ครับแต่ว่าจะดีไหมถ้าเผื่อมีอู่ที่ทำหน้าที่ซ่อมได้ดีเหมือนศูนย์บริการครับแต่ว่าราคาถูกกว่า 30-40% ครับไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิส1997ถนนกลางอาวุธนะครับมีเครื่องมือครบครันทันสมัยเหมือนศูนย์บริการแล้วก็ช่างเองก็สามารถซ่อมได้ทุกอาการครับมีการพัฒนาช่างอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะแต่ว่าราคาย่อมเยาวกว่า 30-40% ครับไปได้เลยนะครับนอกจากนั้นอุบลเซอร์วิสก็ยังรับติดตั้งระบบแก๊สครับไม่ว่าจะเป็นระบบ LPG หรือว่า CNG นะครับเป็นศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางบกให้บริการอย่างครบวงจรทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรนะครับและตอนนี้อุบลเซอร์วิสเขามีการรับอัปเกรดรถของคุณให้เป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้สูงขึ้นด้วยอะไหล่และก็อุปกรณ์ชั้นนำระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็น ARB TGM Profender น้ำมันเครื่องโททานแบตเตอรี่ Ameron ช่วงล่าง TRW ครับนี่คืออุบลเซอร์วิส1997หัวใจที่พร้อมให้บริการนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านที่ต้องการมีปัญหาเรื่องราวของรถในช่วงของน้ำท่วมสตาร์ทไม่ติดหรือว่ามีปัญหาเรื่องจาก
น้ำท่วมนี่ครับท่านโทรหาอุบลเซอร์วิสได้เลยนะครับเขามีทีมงานช่างที่จะให้คำปรึกษาและก็เข้าไปซ่อมแซมดูแลรักษาให้เป็นการบริการช่วงน้ำท่วมนี้ครับท่านโทรหานะครับช่างนุ062-201-5514ครับแจ้งไปที่อุบลเซอร์วิสเลยครับนะฮะส่วนต่างอำเภอนะครับอันนี้เขาให้บริการเฉพาะในเขตเทศบาลนครแล้วก็เทศบาลเมืองวารินชำราบครับทีนี้ถ้าเผื่อท่านมี บ้านนะครับมีแมนชั่นมีหอพักหรือว่ามีร้านค้าแล้วก็ระบบของความปลอดภัยตอนนี้ติดตั้งแล้วหรือยังครับกล้องวงจรปิดครับ CCTV ครับนี่เป็นระบบปลอดภัยที่จำเป็นต้องมีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายุคนี้ครับมันสามารถช่วยได้เยอะมากครับสังเกตดูว่ามีการปล้นมีการชิงทรัพย์ในร้านค้าในธนาคารต่างๆสามารถจับกุมได้เพราะกล้องวงจรปิดนี่แหละครับไปที่นี่ฮะ You Success Capital ครับเขาจะให้คำปรึกษาแล้วก็รับออกแบบระบบกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดระบบไฟเบอร์ออปติกครับภาพคมชัดกลางวันกลางคืนทุกจุดเสี่ยง4จุด8จุด12จุด16จุดนะครับสามารถซูมอินซูมเอาท์ได้ดูจากมือถือได้ดูจากโน้ตบุ๊กได้ดูจากคอมพิวเตอร์ PC ได้ครับผมติดตั้งนะฮะแล้วก็ราคาที่โดนใจด้วยครับไปที่ You Success Capital ครับบันทึกภาพได้ยาวนานแค่ไหนมีการทับซ้ำนะครับขึ้นอยู่ความจุของฮาร์ดดิสก์ว่ากี่เทราไบต์ครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีและก็อุปกรณ์ไฮเทคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบสแกนนิ้วระบบแจ้งเหตุไฟไหม้หรือว่าจะเป็นระบบการขโมยตู้สาขาโทรศัพท์ระบบไม้กั้นนะครับไปได้เลยนะครับอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนจีนหัวเฉียวกงฮัก1หมายเลขโทรศัพท์คือ0452422321ครับไปได้เลยนะฮะอยู่ Success Computer ครับแต่ว่าถ้าเผื่อใครอยากจะมีบ้านนะครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับโครงการ14เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับก็แบ่งออกเป็นตามโมเดลครับมีโมเดล1 2 3 4ตอนนี้โมเดลที่4ตอนนี้ขายเกลี้ยงแล้วครับโมเดล1นะฮะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย115ตารางเมตรครับใหญ่สุดเลยครับราคาเริ่มต้น 1,990,000โมเดล2เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนกันแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเล็กลงเหลือ99ตารางเมตรแต่ว่าราคาเริ่มต้นก็เล็กลงเริ่มต้นที่ 1,740,000 ส่วนโมเดล3นี้เหมาะมากกับผู้เกษียณอายุราชการครับอยู่กันเพียงแค่2ตายายนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว2ห้องนอน1ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย99ตารางเมตรราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,700,000 ครับทุกโครงการทุกโมเดลนะครับก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก SCG แล้วก็ ในโครงการก็มีสวนสาธารณะมีสนามฟุตบอลนะครับสนามบาสเกตบอล สนามเด็กเล่นนะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กดัดมุ้งลวดถังเก็บน้ำปั๊มน้ำอัตโนมัติเครื่องทำน้ำอุ่นซิงค์ครัวพัดลมดูดอากาศในห้องน้ำและก็ติดตั้งปลั๊กกลับเพื่อความปลอดภัยนะครับโครงการนี้อยู่หน้าวัดบ้านตำแยครับเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับซอยที่ยางกูล4042อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีครับไปได้เลยนะครับเจริญทรัพย์วิลล่าโครงการ14สไตล์โมเดิร์นครับขอบคุณทุกคนถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการครับจากใจเลยนะฮะขอบคุณพรครับ